คอร์ติโซนที่อ่อนที่สุดในกระบวนยาท็อปิคอลสเตียรอยด์ทั้งหมดเนี่ยยังเป็นเบสชอยส์สำหรับการเอามาทาที่หน้าอยู่ถูกด้วยคอมไบน์เนี่ยใช้คอมไบน์ด้วยคอมไบน์ถ้าเกิดว่ามันมีเช่นคอมไบน์คือคีนาคอมด้วยก่อนหรือว่าไปเอาไปทาพร้อมกับฟูซิดินกับพวกที่เป็นแบคทีเรียลซึ่งยาคอมไบน์เนี่ยหมอสกินเนี่ยเขาไม่ค่อยนิยมให้แนะนำใช้กันบอกแล้วกันเพราะว่ามันเหมือนคนไร้ฝีมือ แต่จริงๆก็คือว่าจะใช้จริงก็ใช้ได้แต่นี่เราก็ดูเป็นหลักครับว่าส่วนใหญ่ถ้ามันมีเช็คเกอร์แบคทีเรียลอินเฟคชั่นร่วมอยู่ด้วยแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้ที่แบคทีเรียลก่อนแล้วพอมันเริ่มแบคทีเรียลมันคอนโทรลได้แล้วเราให้สเตียรอยด์ทีหลังจะดีกว่านะครับเพราะถ้าไม่ทิศแบคทีเรียลนี่เสร็จเลยไอ้ครีมกันแดดครีมกันแดดนะจริงๆแล้วพีอัลบ้าเนี่ยพี่แจสิตอัลบ้าผมก็แนะนำใช้ครีมกันแดดอยู่แล้วเพราะทาครีมกันแดดมันจะช่วยได้นะครับแต่จริงแล้วคือว่ามันเป็นทรายและปะโทฟี่ก็คือเป็นสัญญาณของการเกิดโรคภูมิแพ้ธรรมดามันหายเองเลยเราผมให้ครีมเบสไปทาหายเลยครับอาซิโมไปทาเลยแล้วเป็นอย่างนี้ครับคือเราเวลารักษาไข้เนี่ยถ้าเราไปติดที่ว่าเราต้องการชื่อเสียงเราต้องการที่จะให้หายเนี่ยเราจะใช้ยาอะไรแต่ถ้าอย่างกรณีผมทำงานด้านนี้โดยตรงเนี่ยผมอยู่กับคนไข้ผมดูแล้วว่าเรามองยาวถ้าเรามองยาวเนี่ยเราให้ยาวพอเราให้ยาอ่อนเนี่ยคอมพลิเคชันต่ำแล้วก็ได้ผลเท่ากันนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าคนไข้ต้องศรัทธาเราต้องบอกเขาก่อนว่าให้มันช้านะถ้าไม่หายขนาดนี้เดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนยาให้เลยถ้าเขายอมอยู่กับเราเนี่ยแล้วก็จะได้ผลแต่ถ้าเรามาเจอกับเราแล้วแบบเขาเดี๋ยวไปเลยอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ไม่ได้คนไข้พวกไก่ที่เขาชอบคันตามผิวหนังเพราะว่าเขาเป็นผิวแห้งครับคือผิวหน้าไฮโดรซิลมาก่อนแต่ขายแพงกว่าแล้วมีอยู่ระยะหนึ่งเนี่ยเขารู้สึกว่าจะบ้านเราจะแบบไม่ขายไปพักหนึ่งแล้วตอนนี้กลับมาขายใหม่แต่ราคายังแพงกว่าตัวไฮโดรซิลเยอะนะครับก็เป็นตัวที่ผมนิยมใช้แต่ว่าต้องใช้ให้เป็นนะครับเพราะว่าใช้เนี่ยถ้าเป็นใหม่ต้องทาไว้สัก5 ปีล้างออกเลยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันไหม้ได้ครับมันเบิร์นได้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่ทาตัวนี้เสร็จแล้วล้างออกแล้วก็ใช้พวกครีมด้าพวกดาราซินดีอะไรเงี้ยแต้มสิวแต้มอะไรออกหรือจะใช้เป็นยาตัวเอริโทรโซลูชันอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เป็นพอมันหายแล้วพอมันดีขึ้นแล้วคราวนี้เราชิปตัวเบนซอยโดไซด์มันจะได้ผลตอนที่เป็นสเตจที่เป็นตุ่มหนองหรือเป็นตุ่มแดงๆนี่พอมันเหลือแต่เป็นคอมบิโดนสเตจเนี่ยเราเลิกใช้กลุ่มนี้เราไปใช้ตัววิตามินเอใช่ไหมวิตามินเอที่แรงที่สุดก็จะเป็นเลตินเอแต่เลตินเอมันเบิร์นนะครับพอทาไปเนี่ยพอเช้าไปโดนแดดรับหน้าจะแดงแล้วก็ในต่างประเทศเขาถือว่าเป็นยาที่ไม่ได้ขาย over the counter นะครับต้องสั่งโดยแพทย์เพราะว่ามันเลตินเอกับสิ่งนี้เวลามันเบิร์นมันทำให้หน้าไหม้ได้แล้วเวลามันเบิร์นนี่นะครับก็ฟ้องหมอหรือว่าฟ้องคนให้ได้งั้นก็เป็นยาที่ผมให้ในสเตจหลังโดยที่ผมออฟตัวเป็นซอยโดไซด์ซะก่อนหรือไม่ก็ให้เป็นพร้อมกันก็จริงแต่ว่าแน่ใจแล้วว่าแต่ว่าถ้าเกิดยิงช็อตเดียวนะครับมาถึงจ่ายเป็นซอยโดไซด์เช้าเย็นทากินด้าทาแล้วตามด้วยเลตินเอทาก่อนนอนเนี่ยหน้าไหม้กันทุกรายมันจะมีผลข้างเคียงเยอะอิริเทชันนั่นก็เยอะแล้วเราก็จะให้มันดีก่อนแล้วเราค่อยให้ตัวเลตินเอทีนี้ตอนหลังเนี่ยเลตินเอมันระคายเคืองเยอะเราก็หันมาใช้กลุ่มอะดาพารีนซึ่งระคายเคืองน้อยลงเราหันมาใช้ลีโนวาใช่ไหมครับซึ่งก็เป็นกรดวิตามินเอแบบหรือว่ามีอีกหลายยี่ห้อมากเลยครับที่เอามาใช้กันแต่ตั้งหลังนี่ดิฟฟลินรู้สึกว่าจะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดที่สุดในโลกที่สุดคือ100,000 กว่าบาท100,000 กว่าบาทแต่ผมไม่ยังชอบใช้นะครับใช้ไว้สำหรับตัวเองบางทีแต่ว่าไม่ได้ใช้หวังผลเรื่องสิวครับใช้ให้มันแบบให้รอบหน้าเล็กๆให้หน้ามันผอมให้หน้ามันแบบดูอายุน้อยเบบี้เฟสผมไม่เห็นด้วยเลยครับผมว่าถ้าหากว่ามันเป็นฝ้าในปากอะไรเนี่ยถ้าหากว่าเราดูแลเรื่องความสะอาดเรื่องอะไรนี้มันหายเองครับอย่าไปใช้แล้วเด็กอ่อนด้วยนะครับอย่าไปใช้ที่ล้างน้ำมันสลายแล้วหายแล้วครับรอยสักพักเดียวครับดูเป็นเฉดก็ใช้ได้เยอะมาก
แต่เด็กเล็กๆก็ยังใช้ได้ใช้กันมานานแต่สีมันน่าเกลียดมากมีคำถามอยู่ไหมคะก็วันนี้ผมว่าใครข้องใจในตรงไหนไหมคะเข้าใจได้ไหมครับ SA นะครับ SA เข้าโรงพยาบาลผมไปเรียนหลักสูตรนะ451 452แล้วก็เขาก็ได้เป็นหลักสูตรในการรู้เขารู้เรารู้ลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งคือเราไปดูเลยว่าไอ้ผู้ประเมินเนี่ยที่เขาเป็น external surveyor เขาคิดยังไงเราก็ไปเรียนเราไปดูว่าเขาคิดยังไงแต่ว่าจริงๆแล้วความรู้เนี่ยมันไม่ได้เท่าเขาเพราะว่าเขาดูกัน100 โรงพยาบาลเขาไปเรื่อยๆพอเขามีอะไรใหม่ๆเขาก็เอามาเติมให้เราเขาเรียกว่าให้โอกาสพัฒนาเขามาดูว่าเขาจะชมเชยคราวนี้ของเภสัชเนี่ยที่ผมสังเกตดูนะครับที่โดนกันหนักๆก็คือระบบมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยคณะกรรมการเภสัชบำบัดคือบางคณะกรรมการมีแค่หน้าที่เอายาเข้ายาออกคือยาใหม่มีแต่ยาใหม่เข้าพิจารณาเรื่องเดียวมีปัญหาเรื่องเดียวแล้วอื่นเนี่ยงานการบริหารจัดการยาไม่มีเลยเนี่ยนะครับเข้าไปมีโดนอัดกระจายเพราะว่ามันต้องมีทั้ง ADR ข้างในว่าคุณบริหารจัดการเรื่อง ADR ยังไงเรื่องของระบบคอมพิวเตอร์ที่ดูแลในโรงพยาบาลเรื่องของการดีเฟกต์แล้วก็ Data ของการข้อมูลการใช้ยารวมถึงเรื่องการวัดวิเคราะห์และจัดการความรู้เรื่องยาว่าความรู้เรื่องยาอะไรที่มันสำคัญสำหรับโรงพยาบาลมากที่สุดยาอะไรที่มันยาราคาแพงๆมีการวิเคราะห์ไว้ว่ามีการใช้เปลี่ยนแปลงยังไงแล้วก็มีการทำยังไงให้ intervention ยังไงให้มันดูเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญไงก็ไม่ได้ทำอย่างเงี้ยก็โดนอัดกระจายอยู่แล้วครับอันที่สองคือเรื่องของยืดยาผมไม่เรียกว่าให้จ่ายยาเนี่ยจะไม่เรียกว่ายืดยาคือบางทีเราไปยืนดูปั๊บนี่นะครับเห็นว่ามาเรียกเข้ามาถึงก็นัมเบอร์121เอามาถึงโผล่ปั๊บเลยยาหมอสั่งให้ก็ไปเลยบ๊ายบายแต่เงี้ยตายนะครับอย่างนี้ไม่ให้ผ่านเลยครับเราไปยืนดูปั๊บเนี่ยไม่มีระบบกดเนี่ยไม่ให้ผ่านแน่นอนเพราะว่าเขาต้องมีแล้วว่านัมเบอร์1ชื่ออะไรนามสกุลอะไรใช่ไหมต้องรู้คนชื่อนามสกุลก่อนแล้วก็ต้องอธิบายยาด้วยครับไม่ใช่ยืดยาแล้วก็อธิบายยาว่ายาเนี่ยใช้ยังไงเป็นยังไงถูกไหมครับมันก็จะเป็นอย่างนั้นก็คือเป็นระบบแล้วก็เรื่อง ADR ก็มักจะมีปัญหาว่าเก็บเป็นเฉพาะเรื่องของยาสกินแต่ไม่เคยมี prevention เรื่องของ non skin non cutaneous ไม่มีรีพอร์ตเช่น methotrexate แล้วก็ไม่มีรายงานเรื่องของแพร์เลือดดับแล้วก็เรื่องการบริหารจัดการยาในวอร์ดซึ่งในวอร์ดเข้าไปปั๊บเนี่ยเขาก็ไปดูว่ายาเนี่ยเป็นระบบที่ว่ามีเฉพาะยาที่ผู้ป่วยใช้เท่านั้นหรือเปล่าเขาไปดูระบบที่เขาบริหารจัดการยาพวกนี้ดูนะครับรวมถึงเรื่องของการจัดการเรื่องของการยาลาวอร์ดอะไรพวกนี้การเก็บยาในหัวยาสำคัญเช่นมอร์ฟีนใช้แล้วมีการมอนิเตอร์หรือเปล่าหลังการให้อะไรพวกนี้แล้วก็มีคอร์โลไฮเดรตมียาคู่เหมือนอะไรเนี่ยจะอยู่ KCL บวกกับอะไรโดยเฉพาะ KCL นี่เน้นมากเลยแล้วก็แนวโน้มหลังๆมันก็ดีแล้วครับผู้ที่ออยก็ดีแล้วแนวโน้มหลังๆเนี่ยในต่างประเทศเลยถ้าเราดู JCI นะครับเคยได้ยิน JCI นะครับ JCI Joint Commission International คือระบบบริหารจัดการเรื่องของคุณภาพมันจะมีเรื่องของISO เราเคยได้ยินใช่ไหมครับเราเคยได้ยิน SA นะครับเคยได้ยิน TQA ไหมครับ Thailand Quality Award นะครับแล้วก็คราวนี้ไม่